นิวซีแลนด์ประกาศภาวะฉุกเฉินในเมืองไคเชิร์สทิมารุและดะนีดินหลังเกิดพายุรุนแรงจนทำให้ต้องอพยพประชาชนหลายร้อยคนออกจากบ้านเรือนโดยแม่น้ำฮิตโคสในเมืองไคเชิร์สล้นตลิ่งและไหลท่วมหลายพื้นที่ตอนใต้ของเมืองเซาท์ไอแลนด์เมื่อช่วงเช้าในวันเสาร์กองทัพนิวซีแลนด์ต้องส่งรถบรรทุกอย่างน้อยกว่า10คันและเจ้าหน้าที่140นายลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือหน่วยบริการฉุกเฉินและช่วยกันอพยพประชาชนที่ติดอยู่ในพื้นที่ที่น้ำท่วมสูงขณะที่หน่วยกู้ชีพท้องถิ่นทำงานตลอด24ชั่วโมงเพื่อช่วยผู้ได้รับผลกระทบ